ถ้าเรามาที่นี่บ่อยๆคนจะไม่สงสัยใช่ปะหมอวันดีนี่ก็แย่จังเลยนะครับ ผู้ชายไม่รักก็ตั้งตัวเป็นศัตรูดูปากผมดีๆนะครับผมมีแฟนแล้ว พี่เป็นร้านกาแฟมันอะเดี๋ยวซื้อมาฝาก พี่เต๋อจำได้ด้วยครับ ได้ดิ ของโปรดดีนะทำไมพี่จำไม่ได้ ชื่อหมอเต๋อที่พี่ปอนเล่นนะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่แพทย์ที่เราแอบชอบเขามา 8 ปี แอบรักเลยแหละเขามา 8 ปีแล้วไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามแต่เราจะเรียนเราก็เรียนเหมือนเขาเรามาอยู่กรุงเทพเราก็เลือกอยู่คอนโดเดียวกับเขาเพื่อให้อยู่ใกล้กันที่สุด หมอเต๋อเนี่ยเป็นหมอซูเปอร์สตาร์ที่ใครๆก็หลงรัก แล้วก็เป็นเหมือนแบรนด์แอมบาสเดอร์ของโรงพยาบาล น้องปอนเนี่ยเขาก็ดูนิ่งๆ แล้วก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาพูดน้อย แต่ตัวใหญ่มาก เป็นหมอที่ตัวใหญ่กว่านักมวยนะฮะ ก็คือพี่ป๊อตตัวจริงเลย จะมีความสุขุม มีความตัวใหญ่ แล้วก็ใครอยู่ด้วยเนี่ยจริงๆผมว่าตกหลุมรักได้ง่ายมาก ด้วยความที่เขามีเสน่ห์ด้วยในตัวของเอง คือยังไม่ทันต้องทำอะไรเลยหรอกแค่หมดเต๋อยิ้มอย่างเงี้ย วันดีก็ตกหลุมรักแล้ว รับบทเป็นหมอเตอร์ครับเรื่องนี้ คาแรคเตอร์เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีมาดนิดนึงเงียบขรึมเพราะว่าทุกคนในโรงพยาบาลเนี่ยจะแบบเป็นที่หมายปองของทุกคนเป็นคนแบบเงียบขรึมเป็นคนมีเสน่ห์แต่ว่าเขาอะคิดกับวันดีแค่น้อง กับยอยักษ์อ่ะหมอเต๋อจะเป็นคนกวนๆเก๊กๆดึงไม่ค่อยพูด หรือเวลามาพูดด้วยก็จะมาแบบเหน็บแนมกับยอยักษ์ตลอดเวลา หรือว่าเหน็บแนมด้วยสายตาพี่บอสเป็นคนน่ารักมาก เป็นคนที่คอยคุยกับผมเรื่องการออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา เรื่องการคุมอาหารการออกกำลังกาย จะคุยเล่นกันตลอดเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยครับ มึงไปสร้างข่าวหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ย มึงจะไปหาแฟนมาจากไหน กูมีอาการคล้ายๆกับว่ากูหึงไอ้ยักษ์ว่ะ กูว่าอย่างแรกเลยอ่ะ คือมึงหยุดใจตัวเองให้ได้ก่อนที่มันจะเจ็บไปมากกว่านี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดถ่ายซีรีส์วันแรกนะครับ แล้วผมก็กำลังจะเข้าซีนแรกเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นไง หมอป้าเก๋ารับบทเป็นเพื่อนรักของหมอวันดีครับป้าเก๋าเนี่ยเป็นจิตแพทย์ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนที่ปรึกษาทางด้านความคิดเรื่องหัวใจของวันดี ซึ่งปัญหาเดียวที่วันดีจะมีตลอดเวลาเนี่ยคือปัญหาเรื่องหัวใจ ผมไม่เคยเห็นภาพตัวเองเป็นหมอมาก่อนเลยครับ ผมคิดว่าตัวเองจะเป็นนักมวยด้วยซ้ำตอนเขาบอกว่าเด็กได้เล่นเรื่องวันดีวิทยานะครับโอเคได้จัดไปพี่เดี๋ยวผมไปซ้อมมวยเดี๋ยวผมไปลดหุ่นเพราะว่าอะไรผมคิดว่าผมได้เล่นเป็นเพื่อนของพี่เกตไม่ใช่เป็นหมอผมแบบวัดจริงปะเนี่ยพี่ด้วยความที่เขาทำงานด้านจิตวิทยาเขาต้องรู้ใจคนต้องพูดต้องหาวิธีพูดยังไงให้คนแบบเปิดอกเปิดใจอย่างเช่นคุณหมอวันดีเขามีแฟนเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขารู้สึกว่าเขาปิดเขาไม่กล้าที่จะเปิดตัวเองเราทำไงดีเราถึงจะดึงความเป็นตัวเขาออกมาในด้านนี้เราก็จะหาวิธีต่างๆมาให้เขาผมรู้สึกว่าหมอปลาเก๋าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หมอวันดีกล้าข้ามกำแพงของตัวเองซึ่งมันไม่ใช่แค่ EP แรกแต่มันจะเป็นเกือบทุก EP ที่หมอวันดีเขาต้องข้ามกำแพงแต่ละกำแพงของตัวเองแล้วจะมีหมอปลาเก๋าเนี่ยคอยอยู่ข้างเขาตลอดนำเขาไปเรื่อยๆเร็กเจอกันวันแรกตอนเวิร์กช็อปก็สนิทกันเลยแล้วก็รู้สึกว่าคุยกับเร็กได้ง่ายมากเวลาเข้ากับเร็กในความเป็นวันดีกับปลาเก๋าก็เลยใช้คำพูดคำจาที่คล้ายกับตัวจริงในการเล่นเลยคือมีความเป็นเพื่อนกันสูงเนี่ยค่ะสำหรับเอมมี่นะที่มาเป็นหมอขวัญแน่นอนว่าหมอขวัญก็เป็นหมอผู้หญิงที่เท่ที่สุดในโรงพยาบาลแล้วมันก็ดูแบบเหมาะสมกับหมอซูเปอร์สตาร์แบบหมอเต๋อมากๆคนก็จะเชียร์ให้หมอเต๋อเนี่ยชอบกับหมอขวัญหมอขวัญเป็นรุ่นน้องในโรงพยาบาลครับก็จะคอยแบบเป็นทีมหมอเต๋อคอยซัพพอร์ตให้หมอเต๋อเนี่ยได้ทุนไปเรียนต่อแล้วก็จะมีแบบทีมพยาบาลที่คอยแบบมารวมๆกันซัพพอร์ตหมอเต๋ออีกทีหนึ่งครับให้มึงไปหาหมอเสือกหายไปเลยมึงคิดว่าเป็นแชมป์โลกมันง่ายนักเหรอวะมีอะไรปะล่ะคุณโอเยะเด็ดสึกมีดิวะคุณยอยักษ์เด็ดสึกครอบครัวยอยักษ์ก็จะมีพี่ชายชื่อว่าโอเยะแล้วก็จะมีแฟนของพี่ชายชื่อว่าน้องเชอร์นะครับก็จะอยู่กันในค่ายมวยครับพี่โอเยะในเรื่องของผมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ค่อนข้างจริงจังโอเยะก็จะเป็นคนที่จะต้องมาเนจทุกอย่างจะต้องดูแลน้องด้วยอยากให้น้องได้แชมป์โลกน้องก็ชอบติดเที่ยวไปเที่ยวบ้างไม่ค่อยตั้งใจซ้อมแล้วก็มีแฟนอีกก็จะมีปัญหาแบบ
ไปทะเลาะกับแฟนอีกก็จะเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความซีเรียสที่สุดในค่ายมวยละ ในครอบครัวเพเดศึกเนี่ยคุณพ่อก็เป็นแชมป์โลกผมก็เป็นแชมป์โลกโอเย่อะครับถ้าไปชกเวทีไหนก็จะได้แชมป์ทุกเวทีทุกรุ่นคาแรคเตอร์ของโอเย่อะครับก็คือแบบจะมีความมุ่งมั่นก็คืออยากให้น้องอยากให้แบบได้เป็นแชมป์เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ยอยักษ์เนี่ยอยู่ในกฎระเบียบเพราะว่าเราก็อยู่ในกฎระเบียบมาตลอดกับที่พ่อเคยสอนเราอะไรเงี้ยเราจะแบบค่อนข้างมีคาแรคเตอร์ที่แบบตรงต่อเวลาการฝึกก็ต้องตามตารางที่จัดให้อะไรประมาณนี้ครับก่อนหน้านี้คือผมอะไปเขาเรียกว่าไงไปฝึกคอร์สมวยอยู่แล้วใช่ผมก็แบบเฮ้ยแอบดีใจว่าเฮ้ยเราจะได้เป็นนักมวยว่ะทั้งที่แบบเฮ้ยเราก็แบบมีพื้นฐานมานิดหน่อยอะไรใช่ไงครับแล้วก็ส่วนตัวแล้วก็ผมก็ชอบชกมวยอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าผมเป็นน้องเขาได้เลยนะเพราะว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันด้วยมวลอะไรต่างๆของเขาน่าจะบุคลิกเขาด้วยแหละแล้วก็คาแรคเตอร์ที่เขาดีไซน์มาผมรู้สึกว่าเขาก็ดูเป็นพี่ชายในเรื่องให้ผมได้จริงๆคุณโตเขาจริงๆแล้วเขาจะเด็กกว่าผมแต่ผมก็คือจะพยายามเรียกเขาว่าพี่โตให้ชินปากไปเลยอะไรเงี้ยครับจะได้รู้สึกว่าเราเป็นน้องเขาคือทุกวันนี้พี่เกดอ่ะซึ่งเป็นพี่กับผมยังเรียกผมว่าพี่ผมก็แบบเฮ้ยพี่ไม่เอาวะผมเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพี่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรในเรื่องเราโตเป็นพี่ผมเรียกพี่ได้เราดูที่มาที่โอ้ยห้ามใจไม่ไหวครับแบรนด์เป็นข้อมูลนี่นะครับเป็นรูปเจ้าของห้องแล้วเขาก็มีโคมไฟที่เขารู้สึกว่ามีแล้วห้องจะดูแกร่งขึ้นนิดนึงเฮ้ยเขาเป็นผู้ชายที่รักแฟนเขามากเลยนะเรื่องนี้ฟุกรับบทเป็นเชอร์ครับผมเชอร์คือแฟนของโอเยครับเราเหมือนเป็นแฟนเขาเราก็เลยมาช่วยที่จะแบบขายคอร์สหรือว่าช่วยแบบดูแลเมเนจแบบกิจการในค่ายมวยให้แบบมันเป็นไปอย่างราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ6 คอร์สเลยเหรอครับเวลาอยู่ด้วยกันเหรอก็มันก็จะมีแบบพอแงแมงอนว่าแบบทะเลาะกันหน่อยๆส่วนมากเชอมากกว่าที่จะต้องแบบขี้น้อยใจหรืองอนผมซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเชอจะขี้งอนหน่อยเคมีคู่โอเยกับเชอร์แหละครับผมว่าดีนะคุณโอเยก็จะเป็นแบบเป็นพี่ชายที่โตที่สุดคุณเชอร์ก็จะเป็นคนที่แบบเล่นแล้วผมยาวที่สุดในเรื่องมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมีความกุ้งกิ้งกันด้วยเพราะน้องฟุกก็เล่นเชอร์ออกมาได้แบบน่ารักมากๆโอ้ยพี่มันเปียกกดไว้มันเปียกต้องบอกว่าถ้าเป็นวันดีกับยอยักษ์เราเหมือนลิ้นกับฟันแล้วก็จะมีความแบบคบกันตลอดเวลาแต่ว่าพอเป็น2 คนนี้ก็จะรู้สึกว่าเขาน่ารักเขาตัวเล็กตัวน้อยตะมูตะมิคือมั่นใจเลยว่าคนดูทางบ้านเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ดู2 คนนี้ก็จะรู้สึกว่าฟินไปกับตัวละครแล้วก็อบอุ่นใจไปกับเขา2 คนนะครับก็สำหรับโอเยกับน้องเชอร์นะครับก็คือโตอาจจะเคยเล่นมาบ้างน้องฟลุกอาจจะไม่เคยเล่นมาแต่พอเขามาเจอกันอะมันเป็นคอมบิเนชันที่เป็นธรรมชาติพอแอคชั่นปุ๊บทั้งคู่ก็กลายเป็นคู่ที่เป็นแฟนกันได้เลยเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเปิดมาเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะเป็นเจ้าของค่ายมวยกับผู้จัดการค่ายมวยมาถึงฉากแรกคือแบบเปิดมาก็คือจูบเลยแต่ว่าผมเพิ่งเคยถ่ายแล้วผมก็แบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะมันเหมือนในหนังหรือเปล่าซีรีส์ที่เราดูที่เขาแบบว่าหลอกกันหรอหรือยังไงคือเราก็ซ้อมไปสักพักหนึ่งพอเข้าฉากจูบปุ๊บก็คือพี่ก๊อฟบอกว่าพี่ก๊อฟเดินมาบอกไอ้โตน้องเขาไม่เคยเต็มที่เลยนะ คือถามว่ามีเขินมีเกรงไหมมันมีแน่นอนเพราะว่าเพิ่งเคยร่วมงานกับน้องครั้งแรกอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าก็พยายามละลายพฤติกรรมด้วยกันที่แบบทำให้สนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยพาไปออกไปข้างนอกที่เราพยายามแบบชวนแบบว่าแบบไปข้างนอกไหมไปแบบนู่นนี่นั่นแล้วเพราะว่าแบบเหมือนมันจะได้แบบว่าเขาเรียกอะไรใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นพี่ยักษ์กับพี่หมอวันดีนี่ยังไงกันเหรอสงสัยปีนี้พี่คงจะจบจริงๆแล้วมั้งมีแต้มคอยช่วยแบบนี้เนี่ยด้วยความยินดีครับคุณลูกค้าพี่ก็เอาเวลาไปแข่งไปซ้อมได้เลยที่เหลือฉันจัดการให้แต้มรักหรือว่าน้องพลอยพัดก็เป็นติวเตอร์ให้ยอยักษ์ละกันนะครับเพราะว่าด้วยเรียนคณะเดียวกันด้วยอยู่มหาลัยเดียวกันก็จะเวลายอยักษ์
ต้องการอะไรให้แบบช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเรียนแต้มรักก็จะมาคอยช่วยยอยักษ์ตลอด แต้มรักเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยของพี่ยอยักษ์ค่ะ ก็จะเป็นคนคอยช่วยทำรายงานให้กับพี่ยอยักษ์ด้วยความที่พี่ยอยักษ์ก็คือเป็นนักกีฬาด้วยจะต้องมีแข่งด้วยเราก็เลยจะเป็นคนคอยช่วยแล้วก็คอยช่วยติวช่วยทำกันบ้านให้ทำรายงานให้ค่ะนิสัยแต้มรักจะไม่ใช่คนซับซ้อนค่ะคิดอะไรรู้สึกอะไรก็จะพูดเลยน้องพลอยพัฒน์ดีผมเคยร่วมงานกับน้องพลอยพัฒน์ตอน Beauty Newbie มาก่อนอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยครับน้องก็จะเป็นคนที่ energy เยอะมากแล้วก็ที่สำคัญเลยที่แฟนๆน้องให้ฉายาน้องก็คือเหมือนกับน้องเป็นตากล้องทีมงานเบื้องหลังของทุกกองถ่ายแล้วก็ถ่ายภาพเบื้องหลังให้กับนักแสดงทุกท่านในเรื่องตลอดเวลาซึ่งเรื่องนี้น้องพลอยพัฒน์ก็เป็นอย่างนั้นอีกเช่นเคย AJ ค่ะ AJ ก็จะเป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่ที่เป็นแบบเหมือนเป็นนายกสโมสรนักศึกษาเวลายอยักษ์ไปมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเจอน้องแต้มรักเนี่ยทำงานนะอยู่กับรุ่นพี่คนนี้ก็คือคาแรคเตอร์น้อง AJ ตลอดเวลา ฮัลโหลพ่อหนุ่มแล้วดีรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์แบบนี้ ดีคงไม่รู้สึกอะไรกับมันมากมายครับคุณย่าเป็นคาแรคเตอร์ของคุณย่าสมัยใหม่คือมีความเปิดกว้างมีความเข้าใจโลกครับผมแล้วก็คุณย่าเองก็จะคอยจับสังเกตอารมณ์ของวันดีตลอดแหละว่าวันดีรู้สึกนึกคิดยังไงแล้วก็พยายามจะหาทางสอนในรูปแบบใหม่ๆนะครับรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ตอนแรกผมก็แอบเกรงเหมือนกันนิดนึงก่อนที่จะเจอพี่แหม่มรู้แล้วแหละว่าเล่นกับพี่แหม่มแต่ว่ายังไม่ได้เจอกันรู้สึกว่าโอ้นักเขียนรางวัลด้วยซีไรต์ด้วยก็น่าจะมีความแบบสุขุมหรือว่าแบบผู้หญิงเนียบๆปรากฏว่าตัวจริงคือชิลมากมีความเป็นเหมือนกับอาม่าหรือมีความเป็นกับแม่ของผมจริงๆอย่างเงี้ยก็เลยคุยเล่นกันสนุกสนานแล้วก็ทำงานด้วยกันค่อนข้างง่ายเลยครับเป็นคุณย่าที่เท่มากๆเป็นคุณย่าที่มีคาแรคเตอร์แบบสุดๆเลยอะไรเงี้ยครับไม่ได้คุณย่าที่แบบเดินมาแล้วโอ้วันดีแต่แปลว่าเป็นเหมือนเพื่อนของวันดีอีกคนหนึ่งมากกว่า เดี๋ยวจะให้เลยนะ baby รับรองเธอ